อยากรู้กันไหมทำไมประเทศไทยของเรายังไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะพูดถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยนะคะเรารู้กันค่ะว่าโอ้โหนี่คือเทคโนโลยีที่เขาพัฒนากันมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1950 แล้วหลายๆชาติในโลกเนี่ยเขาก็ใช้กันใช่ไหมตรงนั้นตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ตรงนี้ตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่ทำไมประเทศไทยของเรายังไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกเราติดอะไรอยู่มีปัญหาอะไรหรือว่าไม่สบายใจอะไรวันนี้วิเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยก่อนอื่นเนี่ยนะคะเราต้องมาเคลียร์ความเข้าใจกันก่อนหลายๆคนเนี่ยเวลาได้ยินคำว่านิวเคลียร์ชอบนึกถึงอาวุธเป็นอย่างแรกเลยก็ไม่แปลกหรอกค่ะเพราะว่าตอนที่นิวเคลียร์เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาเป็นระเบิดนิวเคลียร์ใช่ไหมซึ่งด้วยเหตุการณ์ช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะทั้งเหตุการณ์ที่ฮิโรชิมาทั้งนางาซากิก็คือเป็นข่าวใหญ่มากแล้วเราก็คือเล่าถึงสงครามโลกครั้งที่2กันวนไปทั้งในหนังสือเรียนในภาพยนตร์สารคดีเวลาใครพูดถึงสงครามโลกครั้งที่2ก็จะนึกถึงระเบิดนิวเคลียร์ใช่ไหมคะคนก็ยิ่งฝังใจกันใหญ่ค่ะว่านิวเคลียร์เท่ากับอาวุธเท่ากับระเบิดเท่ากับน่ากลัวเท่ากับอันตรายตัวนิวเคลียร์เองเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่อาวุธนะคะนิวเคลียร์เนี่ยคือพลังงานซึ่งพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยนะคะจะแบ่งออกได้เป็น2แบบค่ะก็คือแบบฟิวชันแล้วก็แบบฟิชชันนะคะซึ่งฟิวชันเนี่ยนะคะก็คือการรวมตัวกันของนิวเคลียสของอะตอมธาตุเบาเช่นไฮโดรเจนให้กลายเป็นนิวเคลียสที่หนักกว่าเดิมนะเช่นฮีเลียมโดยมีการปล่อยมวลส่วนเกินบางส่วนเนี่ยแปลงออกมาเป็นพลังงานมหาศาลค่ะตามสมการ E เท่ากับ mc กำลัง2นั่นแหละตัวเนี้ยก็จะเป็นแหล่งพลังงานให้กับพวกดวงอาทิตย์ดาวฤกษ์ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังจะพูดอยู่ตรงนี้เลยเพราะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังจะพูดวันนี้จะเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์อีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฟิชชันค่ะสำหรับฟิชชันเนี่ยนะคะมันคือการที่แบบมีธาตุใหญ่ๆธาตุหนึ่งอยู่แล้วเราก็ยิงนิวตรอนเข้าไปชนมันปิ้วเสร็จแล้วธาตุตัวนี้มันก็จะแตกตัวเป็นอะไรที่เล็กลงซึ่งไอ้ขั้นตอนที่มันแตกตัวเนี่ยมันจะปล่อยพลังงานความร้อนออกมาค่ะหมายความว่าเราจะเอาพลังงานตัวนี้ไปทำอาวุธก็ได้ไปทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ไปต้มน้ำให้เกิดไอน้ำเอาไปปั่นกังหันผลิตไฟฟ้าก็ได้ดังนั้นจากเดิมที่นิวเคลียร์หมายถึงอาวุธทำลายล้างอย่างเดียวเนี่ยนะคะทุกวันนี้นิวเคลียร์กลายเป็นพลังงานแห่งสันติภาพไปแล้วค่ะแถมยังมีคนเอาไปใช้งานเยอะแยะเต็มไปหมดถึงขั้นที่ว่าหลายต่อหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใช้กันเป็นแบบเป็นร่ำเป็นสันเลยนะคะถ้าเราดูจากสถิติเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นอะไรที่ทั่วโลกเนี่ยสนใจกันมากๆนะคะนับจำนวนประเทศแล้วเนี่ยมีประมาณ30ประเทศทั่วโลกที่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของตัวเองละจากกราฟที่ขึ้นให้ดูเนี่ยนะคะเป็นกราฟแท่งแสดงพลังงานนิวเคลียร์ที่แต่ละประเทศเนี่ยมีกำลังผลิตได้ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยก็ถือว่าเยอะที่สุดในโลกในรูปแบบของตัวเองนะขึ้นกับว่าเราจะวัดด้วยมาตรวัดแบบไหนวัดด้วยเกณฑ์ไหนนะคะโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสจีนรัสเซียเนี่ยมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใช้กันเป็นแบบเป็นล่ำเป็นสันถึงขั้นที่ว่ามีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใช้มากติดอันดับโลกเลยก็คือมากที่สุดในโลกแล้วแหละอย่างในอเมริกาเองเนี่ยนะคะมีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่ในประเทศประมาณ94เครื่องก็คือเยอะที่สุดในโลกให้แชมป์ไปเลยจ้ะแต่ถ้าพูดถึงสถิติการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในแต่ละประเทศนะคะนับเป็นเปอร์เซ็นต์จากกำลังผลิตไฟฟ้าในประเทศเนี่ยนะคะประเทศที่ได้อันดับ1คือฝรั่งเศสค่ะพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากทั้งประเทศเป็น 100% เนี่ยนะเขาใช้พลังงานนิวเคลียร์ไปแล้ว 67% ด้วยกันคือเยอะมากและถ้าดูอันดับรองลงมานะคะก็จะเป็นสโลวาเกียกับฮังการีค่ะย้ำอีกครั้งนะอันนี้ไม่ได้บอกนะคะว่าประเทศไหนใช้ไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นับเป็นปริมาณมากที่สุดอันนี้คือนับเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นผลิตขึ้นมาได้100หน่วยแล้วที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยเป็นนิวเคลียร์ไปกี่หน่วยเป็นพลังงานอื่นๆเป็นกี่หน่วยนะอย่างอเมริกาที่บอกไปเมื่อกี้จริงๆอาจจะผลิตเยอะกว่าฝรั่งเศสแต่เมื่อเทียบกันใน 100% ของประเทศเนี่ยจำนวนเปอร์เซ็นต์แพ้นะคะแต่ใดๆก็ตามไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องสถิติอะไรเยอะหรอกฟังแล้วก็ปวดหัวแล้วก็ลืมผ่านไปนะที่ต้องยกขึ้นมาเล่าให้ฟังเนี่ยแค่เพื่อจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่าประเทศอื่นเขาใช้โรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์กันเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเลยทุกวันนี้ใช้กันมากขึ้นและหลายๆประเทศเนี่ยใช้พลังงานนิวเคลียร์เป็นส่วนมากด้วยนะคะคือใช้เกินครึ่งในขณะที่หลายๆประเทศที่ยังไม่ได้มีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เป็นของตัวเองเนี่ยก็เริ่มหันมาสนใจมากขึ้นว่าฉันอยากมีแล้วนะเขามีกันหมดแล้วฉันจะมีดีไหมอะไรไหมยังไงดีอย่างเวียดนามมาเลสิงคโปร์เนี่ยกำลังสนใจเรื่องนี้กันมากๆเลยนะคะมันก็เลยชวนให้สงสัยนะคะว่าอย่างในใจอย่างเงี้ยสมัยเด็กๆวิวฟังคำว่านิวเคลียร์จะรู้สึกกลัวจะรู้สึกว่าไม่น่ามีข้อดีเมื่อมันมีข้อดียังไงชาวบ้านชาวช่องเขาถึงใช้กันมันแตกต่างจากพลังงานตัวอื่นตรงไหนทำไมไม่ใช้พลังงานตัวอื่นล่ะก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะหรอกค่ะแต่
แต่วัดว่าต้นทุนตัวไหนคุ้มกว่าประเทศไหนมีทรัพยากรอะไรอันไหนเหมาะจะเอามาผลิตไฟฟ้าในประเทศของตัวเองดังนั้นบางคนก็มองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไม่จำเป็นต้องลงทุนทำพลังงานนิวเคลียร์อะไรเลยหรือเปล่าคนก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรกันขนาดนั้นยกเว้นบางประเทศที่เทคโนโลยีเขาถึงอะไรเขาถึงนะเขามองว่าเหมาะกับเขาก็สร้างไปแต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะซึ่งสาเหตุเนี่ยนะคะก็คือง่ายๆเลยนะคะมันคือเรื่องที่เราพูดกันมาหลายต่อหลายคลิปละตอนนี้ทั่วโลกเผชิญปัญหาเดียวกันก็คือปัญหาโลกร้อนค่ะแล้วโลกเนี่ยมันก็ร้อนมากขึ้นทุกปีถึงขนาดที่ว่าล่าสุดเนี่ยคนก็เริ่มพูดกันแล้วว่าปัจจุบันโลกไม่ใช่แค่โลกร้อนเฉยๆนะโลกเนี่ยเข้าขั้นโลกเดือดแล้วนะคะดูสภาพแวดล้อมทุกวันนี้สิอากาศแปรปรวนไปหมดแล้วทุกคนอย่างแต่ก่อนเนี่ยฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนใบไม้ผลิใบไม้เปลี่ยนสีอะไรเราพอจะรู้กันว่าวันที่นี้ถึงวันที่นี้ประเทศนั้นอุณหภูมิเท่านี้อากาศจะเป็นแบบนั้นแต่ทุกวันนี้เวลาเราจะไปเที่ยวโอ้โหคือมึนไปหมดส่วนตัวในฐานะคนชอบเที่ยวเนี่ยมึนนะคะกะว่าจะไปเจออากาศเย็นเดินชิลๆร้อนเปรี้ยงซะอย่างนั้นอะไรเนี่ยฮีทเวฟโผล่มาจากไหนหรือบางทีตั้งใจว่าจะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆหิมะลงคืออะไรเนี่ยฤดูกาลมันเพี้ยนไปหมดแล้วหรือแม้แต่ในประเทศไทยเราเองเนี่ยนะคะใครจำกันได้จะจำได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเคยมีฤดูหนาวยาวเป็นเดือนนะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนี่เคยหนาวเคยต้องใส่เสื้อหนาวไปโรงเรียนเป็นเดือนเลยทุกวันนี้ได้ใส่ครึ่งวันคือดีใจน้ำตาจะไหลแล้วนะคะแถมหนักๆเลยก็คือเรื่องของพายุค่ะที่เขาว่ากันว่าอุณหภูมิของโลกที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้โลกของเรามีพายุเยอะขึ้นนะคะดูสิทุกคนปีนี้เราเจอพายุกันมากี่ลูกละเจอลูกนั้นต่อลูกนี้อ่วมกันไปหมดแล้วนะคะซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โลกร้อนก็คือพวกโรงงานต่างๆรวมถึงโรงไฟฟ้าด้วยเพราะว่ากระบวนการผลิตไฟฟ้าในรูปแบบที่เขาฮิตกันเนี่ยมันต้องมีการเผาไหม้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลถ่านหินก๊าซธรรมชาติเผาไหม้อะไรสักอย่างหนึ่งเอาเพื่อไปต้มน้ำแล้วก็ให้มันเกิดไอ้น้ำก็ไปหมุนกังหันก็ไปหมุนไอตัวกำเนิดไฟฟ้ามันทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งแน่นอนว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คือเจ้าตัวร้ายที่ทำให้เกิดโลกร้อนนั่นแหละค่ะและคิดดูว่าทั่วโลกตอนนี้มีกี่ประเทศแต่ละประเทศใช้ไฟกันเยอะแค่ไหนเอาแค่วิวอัดคลิปอยู่ตอนนี้โอ้โหใช้ไฟจากกล้องใช้ไฟจากไฟใช้ไฟจากแอร์ใช้โอ้โหทุกคนคือใช้ไฟฟ้ากันกระหน่ำแล้วถ้าเราใช้ไฟกันเยอะขนาดนี้ผลิตไฟฟ้ากันเยอะขนาดนี้ด้วยวิธีเก่าๆโลกมันจะร้อนขึ้นขนาดไหนกันมันก็เลยต้องเกิดเป็นความคิดกันค่ะคนเราต้องมาหาวิธีกันว่าแล้วเราจะผลิตไฟฟ้ายังไงล่ะโดยไม่ปล่อยคาร์บอนให้โลกมากไปกว่าที่เป็นอยู่ปรากฏว่าเมื่อปี 2016 เนี่ยนะคะ195 ประเทศทั่วโลกเขาก็มาประชุมกันแล้วก็ตกลงกันจับมือกันเลยลงนามในข้อตกลงหนึ่งชื่อว่าข้อตกลงปารีสซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่ทำขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาโลกร้อนนี่แหละค่ะโดยที่รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานสาธารณูปโภคจากแต่ละประเทศเนี่ยนะเขาก็มาสัญญากันว่าเราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วเราก็จะ net zero กันให้ได้ภายในปี 2050 นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยต้องมาคุยกันว่าเรื่อง carbon neutrality แล้วก็ net zero emission กันบ่อยๆนะคะเพราะเขาตกลงกันทั่วโลกไปแล้วไงดังนั้นไทยเราก็ไปตกลงกับเขาด้วยเราก็เลยต้องพูดถึงบ่อยๆนี่แหละค่ะพอมันมีการตกลงตรงนี้ขึ้นทุกคนก็คิดกันแล้วว่าทำยังไงให้ผลิตไฟฟ้าให้ปล่อยคาร์บอนน้อยที่สุดเพราะว่าไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ต้องใช้ใช่ไหมหลายๆประเทศก็เลยหันไปดึงพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมาใช้ประโยชน์มากขึ้นโดยเฉพาะด้านการผลิตไฟฟ้านะคะเพราะว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งตรงนี้จะต่างจากพลังงานฟอสซิลไงและที่สำคัญนะคะถ้ามองในระยะยาวเนี่ยพลังงานนิวเคลียร์จะเป็นพลังงานที่สำคัญแล้วก็มั่นคงยั่งยืนมากๆค่ะเพราะว่าใช้เชื้อเพลิงน้อยแต่สามารถผลิตพลังงานได้เยอะมีปริมาณเชื้อเพลิงสำรองเยอะส่วนใครงงนะคะว่าขั้นตอนกระบวนการผลิตไฟฟ้าของพลังงานนิวเคลียร์เกิดขึ้นมาได้ยังไงตรงนี้วิวเคยอธิบายเอาไว้แล้วเป็นคลิปเต็มๆเลยสามารถย้อนไปฟังในคลิปนั้นได้นะคะจะเข้าใจมากขึ้นว่ามันไม่ใช่ว่าเกิดระเบิดปึ้มแล้วกลายเป็นไฟฟ้านะมันมีขั้นตอนมีอะไรของมันนะคะในขณะที่พลังงานฟอสซิลเนี่ยนะคะถึงจะผลิตไฟฟ้าได้ปริมาณมากแล้วก็เดินเครื่องต่อเนื่องเป็นโรงไฟฟ้าหลักให้กับระบบไฟฟ้าเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าใช้ไปปริมาณมากๆวันหนึ่งมันก็อาจจะหมดไปได้นะดังนั้นพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยนะคะก็เลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เหมาะมากๆกับยุคปัจจุบันทั้งในด้านของการผลิตไฟฟ้าแล้วก็ใช้งานด้านประโยชน์อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ด้านอุตสาหกรรมด้านการเกษตรแล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะเท่าที่ฟังมาเนี่ยนะคะก็น่าจะทำให้เราพอเห็นภาพแล้วแหละว่านิวเคลียร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เทคโนโลยีที่อันตรายเสมอไปนะถ้าสมมุติว่าเอามาใช้เป็นเนี่ยมันก็มีประโยชน์เยอะอยู่เหมือนกันนะคะคำถามที่น่าสนใจก็เลยกลายเป็นที่มาของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นวิวเกริ่นอีกแล้วนะคะใครจะว่าอะไรก็จะเกริ่นต่อไปเพราะรู้สึกว่าในช่วงที่เกริ่นเนี่ยมันก็มีสาระซ่อนอยู่เหมือนกันไงเราจะตอบคำถามด้วยประโยคสั้นๆประโยคเดียวไม่ได้เวลาฟังไปทุกคนต้องได้ความรู้ได้เกร็ดเสริมนู่นนี่นั่นคือจริงๆชอบเลี้ยวนั่นแหละใดๆก็ตามกลับมาอันนี้วนละคำถามที่น่าสนใจของคลิปนี้ก็คือทำไมประเทศไทยของเรายัง
ยังไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกติดอะไรติดตรงไหนทำไมเราถึงยังไม่มีเหมือนประเทศอื่นไม่มีใครคิดจะทำเลยเหรอต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีค่ะทุกคนประเทศไทยเราเนี่ยเคยมีความคิดว่าจะผลักดันโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2497แล้วก็คือนานมากแล้วนะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยสถานการณ์โลกมันพาไปนะคะตอนนั้นประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีแผนจะใช้พลังงานนิวเคลียร์ให้เกิดประโยชน์ในทางสันติก็เลยส่งตัวแทนรัฐบาลไปยังประเทศต่างๆในโลกนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยคือช่วงนั้นมันอยู่ในช่วงสงครามเย็นแล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะแบบเอะอะไรยังไงกันเกี่ยวกับนิวเคลียร์เหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปในหลายๆคลิปก่อนนั่นแหละว่าเขาส่งไปหลายประเทศเลยนะนั่นก็เลยเกิดเป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับสหรัฐอเมริกาในการดำเนินงานเกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์ในประเทศไทยนะคะตอนนั้นเนี่ยก็เลยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเกี่ยวกับปรมาณูขึ้นมาซึ่งภายหลังเขาเปลี่ยนชื่อเป็นคณะกรรมาธิการพลังงานปรมาณูเพื่อสันติเพื่อที่ว่าเขาจะได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นการวิจัยทดลองจัดหาวัสดุผลิตวัสดุนิวเคลียร์วางนโยบายวางกฎหมายเอาง่ายๆอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับปรมาณูคณะกรรมาธิการชุดนี้ดูแลหมดค่ะหลังจากนั้นนะคะพอมีคณะทำงานขึ้นมาไทยก็จริงจังขึ้นก็ดำเนินการเกี่ยวกับปรมาณูเกี่ยวกับนิวเคลียร์มาเรื่อยๆจนกระทั่งปี 2504 ค่ะก็มีการประกาศพระราชบัญญัติพลังงานปรมาณูเพื่อสันติปีพุทธศักราช 2504 ออกมานะคะก็ประกาศออกมาเพื่อวิจัยค้นคว้าแล้วก็นำเอาพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆเพื่อการพัฒนาประเทศค่ะรวมถึงควบคุมความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งานแก่ประชาชนทั่วไปแล้วก็มีการสร้างเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยใกล้ๆแถวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในกรุงเทพมหานครนะคะจากนั้นก็มีการเริ่มเดินเครื่องจริงในปี 2505 ค่ะหลังจากนั้นข้ามไป 4 ปีพุทธศักราชที่ 2509 เนี่ยนะคะมีความพยายามจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งแรกในประเทศไทยขึ้นมาค่ะซึ่งก็มีการศึกษามีการพูดคุยเรื่องนี้มาเรื่อยๆหลายต่อหลายปีก็ผลักดันกันไปถึงขั้นจัดตั้งคณะวิชาวิศวกรรมปรมาณูขึ้นมาในไทยเรียบร้อยแล้วนะแถมที่สำคัญเลือกที่ตั้งแล้วด้วยว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของไทยจะต้องตั้งตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นโดยตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เลือกสถานที่ตั้งเรียบร้อยแล้วด้วยนะเป็นที่อ่าวไผ่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะเนี่ยเห็นไหมขนาดเลือกจุดที่ตั้งแล้วเรียบร้อยมันควรจะเกิดมาแล้วตั้งนานแล้วนะแต่สุดท้ายค่ะโครงการก็ถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะคะเพราะว่าภาคประชาชนเนี่ยกังวลกันค่ะกลัวว่าพลังงานนิวเคลียร์มันจะมีอันตรายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ายังไงจะใช้ไหมไม่ใช้ไหมก็ข้ามไปหลายปีเลยแต่ในปี 2516 เราเจอแหล่งก๊าซธรรมชาติหลุมแรกของไทยก็คือแหล่งเอราวัณนะคะที่อ่าวไทยก่อนหน้านี้ไทยเรายังไม่เคยเจอก๊าซธรรมชาติมาก่อนค่ะในยุคนั้นสมัยนั้นที่เขายังไม่ได้สนใจเรื่องโลกร้อนขนาดนั้นเขาก็เลยมองว่าไปใช้ก๊าซธรรมชาติดีกว่าก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะมีการผลิตไฟฟ้าโดยการใช้พลังงานจากก๊าซธรรมชาติถึง 60% ค่ะช่วงแรกๆเนี่ยนะคะก็ยังมีแผนว่าจะสร้างที่เดิมอยู่นะคะแต่ว่าประชาชนก็คัดค้านกันจนในที่สุดเนี่ยต้องพับเก็บโครงการนี้ไปบ้างช่วงนึงค่ะถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าโครงการเกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยจะถูกพับเก็บไปเลยแบบเลิกไม่เอาและไม่ทำนะคะเขาก็ยังมีความพยายามจะศึกษาพัฒนาผลักดันเรื่องนี้กันมาตลอดหลายต่อหลายรัฐบาลก็พูดเรื่องนี้กันมาโดยเฉพาะช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งพูดกันเยอะเลยก็เพราะว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรนี่แหละแต่คำถามเดิมมันก็ยังอยู่ค่ะว่าแล้วติดอะไรในเมื่อพูดถึงกันขนาดนี้ศึกษากันมาขนาดนี้แล้วทำไมเรายังไม่มีอีกหรือที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าประเทศของเราเนี่ยมันไม่ได้เหมาะจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จริงๆเอาว่าคำตอบมันคงมีหลากหลายแหละว่าทำไมมันถึงยังไม่มีนะแต่ว่าจากที่วิวไปพยายามลองหามาแล้วลองสรุปรวบประเด็นออกมานะคะวิวสรุปออกมาได้เป็น3ประเด็นด้วยกันว่าทำไมถึงยังไม่มีนะประเด็นที่1เลยคือความกังวลด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความปลอดภัยค่ะคือถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะบอกว่าการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะเป็นทางเลือกที่ดีเป็นทางเลือกที่ไม่ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแต่ในทุกการผลิตเนี่ยมันก็ต้องผลิตของเสียออกมาด้วยคือไม่ได้ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้แปลว่าไม่ผลิตอย่างอื่นนะซึ่งของเสียจากการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยคือกากกัมมันตรังสีซึ่งมันต้องมีวิธีการกำจัดแบบเฉพาะแล้วก็ต้องแบบกำจัดให้ถูกต้องนะคะสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ประชาชนหลายๆคนกังวลค่ะเพราะว่าสารกัมมันตรังสีเนี่ยบางตัวก็มีอายุนานแบบ10 ปี100 ปีถ้าสมมติว่าโรงงานไม่มีวิธีจัดการกับกากกัมมันตรังสีพวกนี้แบบเหมาะสมแล้วก็เพียงพอเนี่ยผลกระทบที่ตามมามันอาจจะไม่ได้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่มันกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับประชาชนแน่ๆในอนาคตนะคะพูดง่ายๆคือมันมีวิธีการจัดการแหละเรารู้ด้วยว่าจัดการยังไงแต่ประชาชนเนี่ยไม่มั่นใจค่ะว่าเราจะจัดการมันได้แบบมีมาตรฐานนะคะนอกจากนี้ประชาชนก็ยังกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกเพราะว่าเคยเห็นเหตุการณ์ในอดีตไงว่าที่นั่นที่นี่มีปัญหาเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถึงเทคโนโลยีทุกวันนี้จะพัฒนาไปจนมันปลอดภัยมากขึ้นแล้วนะแต่ว่าความรู้ของประชาชนเกี่ยวกับพวกเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยมันก็ยัง
ค่อนข้างจำกัดก็เลยจะไม่ค่อยมั่นใจกันว่าดำเนินโครงการแบบนี้ในประเทศมันจะเหมาะหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซึ่งความรู้สึกแบบนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าคุณอยากทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่คุณขาดการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจถูกต้องว่ามันเป็นยังไงความเสี่ยงคืออะไรแล้วก็ขาดการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแบบจริงจังถ้าสมมติว่าในอนาคตประเทศไทยจะมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จริงนะคะข้อถัดไปเลยคือข้อกังวลด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะเพราะว่าเวลาที่เรามีการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันก็ต้องมีต้นทุนเกิดขึ้นใช่ไหมบางคนเขาก็กลัวว่าค่าไฟจะแพงขึ้นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยนะคะเวลาที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันเดินเครื่องได้แบบ 60-80 ปีแถมราคาเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยก็ผันผวนน้อยลงอีกทำให้ต้นทุนในระยะยาวเนี่ยคุ้มค่าไฟก็จะสามารถแข่งกับโรงไฟฟ้าประเภทอื่นได้ค่ะถัดไปข้อที่3เลยคือความกังวลด้านกฎหมายหลายคนอาจจะมีข้อกังวลนะคะว่าถ้าสมมติประเทศไทยเราสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยเราจะมีกฎหมายมารองรับตรงนี้หรือเปล่าซึ่งโอเคค่ะปัจจุบันเนี่ยไทยเรามีกฎหมายรองรับเรื่องนิวเคลียร์อยู่แล้วนะคะก็คือพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์ปีพุทธศักราช 2559 ค่ะซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติฉบับที่2ในปีพุทธศักราช 2562 รวมถึงกฎหมายลำดับรองต่างๆครบเลยเพื่อรับรองการดำเนินการของโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะซึ่งใจความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้นะคะก็คือการมีมาตรการและการกำหนดกฎเกณฑ์ความปลอดภัยในการใช้พลังงานนิวเคลียร์ค่ะเขาก็จะมีกฎเกณฑ์หลายอย่างระบุเอาไว้เข้มมากชัดเจนมากแล้วก็ต้องมีการขอใบอนุญาตนะคะตั้งแต่การคัดเลือกสถานที่สร้างโรงไฟฟ้าการก่อสร้างการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าแล้วก็ต้องมีการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนด้วยนะคือต้องมีการขอใบอนุญาตมีอะไรแบบวุ่นวายมากแปลว่าในทางกฎหมายเนี่ยคุณสามารถสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้นะคะแต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเหมาะสมถูกต้องแล้วก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของกฎหมายค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ส่งผลกระทบทางลบต่อประชาชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะประเด็นคือเมื่อทั่วโลกเนี่ยนะคะค่อนข้างจะเห็นว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยคือคำตอบของยุคสมัยนี้ที่ต้องการพลังงานที่แบบสะอาดเพื่อแก้ไขปัญหาปัจจุบันที่เราเจอกับภาวะโลกร้อนมากขึ้นเรื่อยๆคำถามที่สำคัญที่นำมาสู่คลิปวิดีโอนี้ก็เลยกลายเป็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะจะแก้ไขปัญหายังไงในเมื่อเรายังไม่สามารถมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่เหมือนชาวบ้านเขาได้จริงๆตอนนี้เรามีคำตอบสำหรับประเทศไทยอยู่ค่ะนั่นก็คือโครงการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กหรือว่า SMR Small Modular Reactor ซึ่งบางคนฟังแล้วอาจจะขึ้นมางงขึ้นมานะคะว่าแล้ว SMR คืออะไรแตกต่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ยังไงอธิบายง่ายๆเลย SMR เนี่ยนะคะหลักการเหมือนกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่เลยค่ะก็คือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่ใช้ความร้อนจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันแทนการเผาไหม้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะคะก็เลยไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้วหลักการก็เหมือนกันค่ะคือเอาความร้อนจากพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยไปต้มน้ำแล้วก็ให้เกิดไอน้ำจากนั้นเอาไอน้ำไปหมุนกังหันแล้วก็ให้กังหันเนี่ยไปหมุนเครื่องปั่นไฟก็เหมือนกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่นั่นแหละแค่มัน SMR ก็คือมันเล็กลงนะคะก็คือไม่เกิน300เมกะวัตต์ในขณะที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ปกติเนี่ยจะ 1,000 เมกะวัตต์ขึ้นไปนะคะแล้วมันแก้ไขปัญหายังไงอย่างปัญหาเรื่องต้นทุนที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ต้นทุนพุ่งใช้งบประมาณเยอะความเสี่ยงสูงบางคนเลยบอกว่าอย่าสร้างเลยเดี๋ยวต้นทุนเพิ่มค่าไฟก็จะแพงขึ้นแล้วกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยใช้เวลานานกว่าจะคืนทุนจะเท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้คือในมุมของนักลงทุนเขาก็ต้องคิดแบบนี้ไงเหมือนเวลาเราทำธุรกิจเราก็ต้องคิดว่าลงทุนไปเยอะขนาดนี้ใช้เวลานานแค่ไหนในการคืนทุนนะคะโรงไฟฟ้า SMR เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่ามันสเกลเล็กไงพอสเกลเล็กต้นทุนก็ต่ำลงระยะเวลาในการก่อสร้างแล้วนำไปติดตั้งก็เร็วขึ้นจากเดิมอาจจะต้องก่อสร้าง 5-6 ปีก็เหลือแค่ 3-4 ปีเท่านั้นเองหรืออย่างปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือว่าความปลอดภัยที่หลายๆคนกังวลเนี่ยโรงไฟฟ้า SMR ก็สามารถแก้ไขปัญหาจุดนี้ได้นะคะเพราะว่าเทคโนโลยีของโรงไฟฟ้า SMR เนี่ยเขาออกแบบมาให้มีความปลอดภัยมากขึ้นวิธีก็คือเขาลดความซับซ้อนของระบบลงทำให้สามารถผลิตแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ดีกว่าและปัจจุบันไทยเราเนี่ยนะคะก็เริ่มมีแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้า SMR โดยทางภาครัฐและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผเนี่ยก็ได้มีการศึกษาแล้วก็ติดตามการดำเนินงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้กันอย่างจริงจังอยู่ค่ะดังนั้นในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นค่ะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะมีโรงไฟฟ้า SMR เป็นของตัวเองและเทคโนโลยีนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาสังคมไทยสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้แล้วก็ทำให้เรามีสังคมใหม่ที่สะอาดกว่าเดิมค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่ถ้าสมมติว่าเราควบคุมแล้วก็จัดเก็บดีๆแล้วมีมาตรฐานเนี่ยนะมันเป็นประโยชน์มากๆแบบมากๆเลยแล้วนี่คือสาเหตุที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยเขาหันมาใช้กันค่ะแต่ก็เข้าใจได้แหละว่ามันทำไมมีบางคนที่ยังห่วงยังกังวลยังนู่นยังนี่อยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปพัฒนาต่อไปคือพัฒนาให้กฎเนี่ยมันเป็นกฎพัฒนาให้คนเนี่ยปฏิบัติตามกฎนะคะแล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นเต็มที่เหมือนกับหลายๆเรื่องในโลกนี่แหละค่ะที่แบบเช่นถามว่าเวลามีคนขับรถในถนนเนี่ยอันตรายไหมอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ไหมได้แต่ว่าถามว่าเราควรจะเลิกใช้รถไปเลยหรือเปล่ามันก็ไม่ควรป่ะมันก็ควรจะแบบไปบังคับใช้กฎจราจรให้มันได้ดีให้มันลดอุบัติเหตุให้น้อยที่สุดกฎเป็นกฎเวลามีปัญหามีอะไรปรับกันจริงจังหรือว่าจับกันจริงจังมันก็จะทำให้ลดอุบัติเหตุลงหรือว่าเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะตัวมันมีประโยชน์แล้วแหละประเด็นก็คือจะทำไงให้กฎมันเป็นกฎและทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงนั่นเองค่ะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวอยู่นะส่วนถ้ากฎมันเป็นกฎแล้วเนี่ยมาตรฐานโอเคแล้วทีเนี้ยค่อยมาให้ความรู้กับประชาชนกันว่าเนี่ยจริงๆแล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยนะมันคือ1 2 3 4เมื่อมีความรู้ครบแล้วกฎทุกอย่างปฏิบัติได้จริงค่อยเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะตัดสินใจว่าอยากได้หรือเปล่าได้แล้วมีประโยชน์ไหมคุ้มหรือเปล่าดีกว่าปล่อยเบลอเหมือนกับตอนเนี้ยที่ฝั่งประชาชนเองก็ตัวไปเลยทันทีที่ได้ยินคำว่านิวเคลียร์ทีเนี้ยมันก็จะเป็นลูปวนไปเรื่อยๆแล้วมันก็ทำให้ไม่ได้เกิดสักทีนะคะถ้าสมมติว่าทั้ง2ฝั่งเคลียร์2ข้อนี้เมื่อไหร่เนี่ยส่วนตัววิวคิดว่าเราก็จะสามารถมาคุยกันได้ค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยการมีหรือไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะเป็นประโยชน์กับประเทศมากที่สุดนะคะว่าแต่ทุกคนคิดไงคะลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ